สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ย่าจะมาแชร์วิธีการทำปุ๋ยธรรมชาติน้ำหมักจากเปลือกกล้วยกับเปลือกไข่ค่ะวัสดุเหล่านี้หาได้ง่ายในครัวเรือนของเราค่ะเป็นปุ๋ยที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารช่วยให้พืชออกดอกออกผลดกด้วยค่ะและที่สำคัญก็คือปลอดภัยต่อคนและสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำในคลิปนี้กันนะคะวัสดุที่เราใช้ก็มีแค่2อย่างนะคะชิ้นแรกก็คือเปลือกกล้วยค่ะจะใช้เปลือกกล้วยอะไรก็ได้นะคะแต่ที่เรานำมาทำวันนี้ก็คือเปลือกกล้วยหอมค่ะวัสดุชิ้นที่2ก็คือเปลือกไข่ค่ะสำหรับเปลือกไข่นี้นะคะเราจะนำไปตากแดดให้แห้งสนิทประมาณ 2-3 วันก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำน้ำหมักจากเปลือกกล้วยกับเปลือกไข่กันค่ะหลังจากที่เรานำเปลือกไข่ไปตากแดดจนแห้งสนิทดีแล้วนะคะเราก็นำเปลือกไข่ทั้งหมดเนี่ยมาตำให้ละเอียดเลยนะคะในเปลือกไข่นี้นะคะจะมีสารอาหารพวกโพแทสเซียมซึ่งช่วยเร่งรากเร่งใบแล้วก็ทำให้ผักเนี่ยใบกรอบมีสีเขียวสวยด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีแคลเซียมช่วยให้ลำต้นแข็งแรงไม่หักโค่นล้มง่ายในเปลือกไข่ก็ยังมีกรรมฐานอ่อนๆช่วยในการขับไล่แมลงแล้วก็ช่วยป้องกันหอยทากได้ด้วยค่ะตอนนี้เราตำเปลือกไข่จนละเอียดแล้วค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทำก็จะมีขวดโหลซึ่งมีฝาปิดด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่าแล้วก็กรรไกรสำหรับตัดเปลือกกล้วยค่ะอันดับแรกเรามาหั่นเปลือกกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆกันก่อนนะคะสารอาหารที่มีอยู่มากในเปลือกกล้วยเนี่ยก็จะมีฟอสฟอรัสซึ่งช่วยในด้านการออกดอกติดผลทำให้ไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยออกดอกสวยแล้วก็มีสีสดสวยงามค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีโพแทสเซียมซึ่งช่วยเร่งการเจริญเติบโตของรากและใบทำให้ผักเนี่ยใบกรอบมีสีเขียวสวยค่ะเปลือกกล้วยพยายามหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะจะทำให้ย่อยสลายได้เร็วขึ้นค่ะหั่นเปลือกกล้วยเสร็จแล้วนะคะนำเปลือกกล้วยที่เราหั่นไว้แล้วใส่ลงไปในขวดโหลที่เราเตรียมไว้ค่ะเนื่องจากเราทำปุ๋ยเปลือกกล้วยเนี่ยไว้ใช้เองในครัวเรือนเราจึงเตรียมขวดโหลไว้ไซส์นี้ค่ะถ้าจะทำเยอะกว่านี้ก็เตรียมขวดโหลไว้ให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะนำเปลือกไข่ที่บดละเอียดแล้วใส่ลงไปค่ะสำหรับในคลิปนี้เราใช้เปลือกกล้วยหอม5ลูกและเปลือกไข่บดละเอียดประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่านี้นะคะเราใช้น้ำประปาทำค่ะโดยที่เราเนี่ยก็จะเปิดน้ำประปาไว้ในโอ่งบ้านเราเพื่อลดคลอรีนลงค่ะเราใช้เวลาเปิดทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วันค่ะเราจะเทน้ำลงไปประมาณ1 ลิตรค่ะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดฝานำไปวางไว้ที่ร่มหมักไว้7 วันค่ะเราหมักครบ7 วันแล้วนะคะสังเกตดูจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยมีสีน้ำตาลอ่อนๆค่ะวิธีการนำไปใช้น้ำหมักเปลือกกล้วยเปลือกไข่1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ลิตรค่ะคนผสมให้เข้ากันนะคะ
นำน้ำที่ผสมแล้วเทใส่ลงในขวดฟอกกี้ค่ะโดยใช้กรวยสำหรับมีที่กรองนะคะหลังจากนั้นเราก็นำไปฉีดพ่นได้เลยค่ะเราจะฉีดพ่นในตอนเช้านะคะซึ่งเป็นช่วงที่ปากใบเปิดค่ะเราจะใช้พ่นสัปดาห์ละครั้งนะคะวันนี้เรามาฉีดพ่นให้กับต้นมะเขือไข่เต่าค่ะเราจะพ่นบริเวณขั้วใบแล้วก็บริเวณยอดเพื่อกระตุ้นให้เกิดการออกดอกค่ะผักตระกูลมะเขือนี้นะคะพ่นได้ทุกชนิดเลยค่ะสำหรับคนที่สนใจอยากจะปลูกมะเขือไว้กินเองทั้งมะเขือเปราะมะเขือยาวแล้วก็มะเขือไข่เต่าสามารถไปดูวิธีปลูกในช่องของเราได้นะคะพืชตระกูลพริกก็พ่นได้ด้วยค่ะเราจะพ่นบริเวณขั้วใบและบริเวณยอดเหมือนกันค่ะพวกพืชตระกูลถั่วก็พ่นได้ด้วยค่ะต้นนี้เป็นถั่วพุ่มที่ปลูกในกระถางค่ะพวกไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้พ่นได้ค่ะต้นนี้คือแพรเซี่ยงไฮ้นะคะเราพ่นให้ทั่วทั้งต้นเลยค่ะอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถนำไปใช้ได้ก็คือการนำไปราดรดให้กับพืชผักและก็ไม้ดอกไม้ประดับค่ะอัตราส่วนการใช้ก็คือ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรใช้ราดหรือรดสัปดาห์ละ1ครั้งค่ะเราใช้ราดรดให้กับผักได้ทุกชนิดเลยนะคะถ้าเป็นผักกินใบเนี่ยก็จะช่วยทำให้รากและลำต้นแข็งแรงแล้วก็ใบกรอบมีสีเขียวสดถ้าเป็นพวกผักกินดอกกินผลจะช่วยทำให้รากและลำต้นแข็งแรงไม่หักโค่นล้มง่ายค่ะสำหรับพวกไม้ดอกไม้ประดับก็จะทำให้ออกดอกดกแล้วก็มีสีสันสวยงามค่ะเป็นยังไงบ้างคะน้ำหมักจากเปลือกกล้วยกับเปลือกไข่ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะอยากให้ทุกคนลองไปทำใช้กันดูนะคะคลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าทำอะไรช่วยกันคอมเมนต์มานะคะปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ